สวัสดีค่ะสวัสดีกับเพจเบาหวานนะคะ ใครที่เข้ามาประจำก็จะทราบนะคะว่าทุกวันอังคารและวันศุกร์หมอก็จะขยันเอาคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับเบาหวานมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาเล่าเรื่องแอลกอฮอล์ทำให้เบาหวานแย่ลงยังไงนะคะคลิปนี้นะคะจะเอามาเตือนคนไข้ที่ทานแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะมาฟังกันเลยค่ะลูกเพจของหมอนะคะก็มักจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคะมักจะสังสรรค์บ่อยเวลาไปสังสรรค์ก็มักจะทานแอลกอฮอล์นะคะสุภาพสตรีบางท่านก็จะทานไวน์บางท่านก็จะทานแอลกอฮอล์ชนิดอื่นเช่นเบียร์นะคะเหล้าวอดก้าวิสกี้โซจูนะคะมีมาทุกอย่างเลยแล้วก็ชอบมาถามหมอว่าทานได้หรือเปล่าอันตรายหรือเปล่านะคะก็จะเล่าให้ฟังนะคะถึงคลิปนี้นะคะหมอรวบรวมมาให้เลยนะคะสำหรับ6 อาการนะคะ6 อาการนะคะหรือว่า6 โรคร่วมที่มากับเบาหวานและต้องระวังเลยถ้าคุณจะทานแอลกอฮอล์ค่ะมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะข้อแรกเลยค่ะตับอ่อนอักเสบค่ะตับอ่อนคือเป็นอวัยวะที่ยาวๆนะคะเป็นรูปคล้ายๆตัวหนอนอยู่บริเวณลิ้นปี่นะคะถ้าคุณทานแอลกอฮอล์เยอะๆนะคะก็จะมีภาวะตับอ่อนอักเสบได้จะจุกๆเสียดๆแน่นๆปวดบางคนปวดทะลุไปถึงกลางหลังนะคะต้องระวังนะคะว่าคุณเป็นตับอ่อนอักเสบหรือเปล่าแล้วสำคัญกับภาวะเบาหวานยังไงเพราะว่าตับอ่อนนะคะเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเลยนะคะที่ช่วยรักษาสมดุลน้ำตาลในเลือดของคุณนะคะเพราะเขาจะสร้างทั้งฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ให้สูงเกินไปหรือฮอร์โมนอินซูลินหรือสร้างฮอร์โมนกลูคากอนนะคะที่ต่อสู้กับภาวะที่น้ำตาลเริ่มตกนะคะทำให้ไม่ตกมากเกินไปนะคะทั้ง2ฮอร์โมนนี้มีส่วนสำคัญในการรักษาสมดุลนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทานแอลกอฮอล์จนกระทั่งตับอ่อนอักเสบไปแล้วนะคะการคุมเบาหวานจะยากมากเพราะน้ำตาลคุณจะสวิงขึ้นและลงเร็วมากนะคะเปลี่ยนเร็วมากคนไข้หมอที่เป็นตับอ่อนอักเสบแล้วกลายเป็นเบาหวานตามมาก็มีหลายท่านนะคะก็ลำบากมากเลยในการควบคุมน้ำตาลนะคะข้อ2ค่ะภาวะตับอักเสบเจอบ่อยเลยในคนไข้ทานแอลกอฮอล์นะคะและเจอร่วมกับเบาหวานได้ด้วยเพราะคนไข้เบาหวานมักจะมีภาวะไขมันพอกตับอยู่แล้วถ้าใครมีไขมันพอกตับแล้วมีตับอักเสบอยู่แล้วก็ไม่ค่อยแนะนำให้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะทราบกันดีว่าแอลกอฮอล์เป็นพิษต่อตับคุณนะคะถ้าตับคุณมีปัญหาอยู่แล้วนะคะยิ่งทานแอลกอฮอล์ไปซ้ำเติมก็จะทำให้ตับคุณมีปัญหามากขึ้นเป็นตับอักเสบเป็นตับแข็งได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นมะเร็งตับตามมาได้ด้วยนะคะข้อ3ค่ะการทานแอลกอฮอล์ทำให้ไขมันสูงขึ้นค่ะไขมันที่สูงขึ้นเจอบ่อยๆเลยก็คือไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะซึ่งไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะก็เจอในคนไข้เบาหวานด้วยนะคะโดยเฉพาะคนไข้เบาหวานที่คุมไม่ดีนะคะไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็จะสูงอยู่แล้วถ้าคุณเติมแอลกอฮอล์เข้าไปอีกนะคะทำให้ไตรกลีเซอไรด์ยิ่งสูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะส่งผลเสียต่อร่างกายของคุณแน่นอนค่ะข้อ4นะคะความดันโลหิตสูงค่ะคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงอยู่แล้วนะคะต้องระวังเลยเพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์ก็ยิ่งทำให้เลือดสูบฉีดมากขึ้นความดันคุณก็จะสูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะโดยเฉพาะการทานแอลกอฮอล์ปริมาณมากนะคะหลายๆคนนะคะก็จะได้ข่าวว่าทานเหล้าในวงแล้วกลายเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกกลางวงเลยก็มีเหมือนกันนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังถ้าคุณเป็นคนไข้ที่คุมความดันได้ไม่ดีอยู่แล้วนะคะข้อ5และข้อ6นะคะมักจะมาด้วยกันเลยก็คือเป็นเส้นเลือดและเส้นประสาทนะคะเส้นเลือดที่ไหนบ้างที่มาในเบาหวานเช่นเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดไตเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคหัวใจวายนะคะหรือว่าหัวใจขาดเลือดนะคะก็ต้องระวังนะคะหรือเป็นคนไข้ที่มีเส้นเลือดเล็กๆบริเวณตาหรือเบาหวานขึ้นตาการทานแอลกอฮอล์ก็จะทำให้เบาหวานขึ้นตาแย่ลงได้หรืออีกเคสหนึ่งนะคะก็คือเป็นเส้นประสาทนะคะอักเสบอยู่แล้วเช่นหมอมีคนไข้อยู่คนนึงเป็นคนไข้ชาวญี่ปุ่นนะคะเบาหวานคุมยากมากแล้วก็มีเส้นประสาทอักเสบนะคะทำให้มาด้วยปลายเท้าชาปลายเท้าเจ็บจี๊ดๆตลอดเลย
แล้วเขาก็สังเกตว่าทุกครั้งที่เขาไปทานโซจูนะคะก็จะเจ็บปลายเท้าจี๊ดๆมากขึ้นนะคะก็เป็นตัวอย่างของแอลกอฮอล์นะคะที่ทำให้เป็นพิษต่อเส้นประสาทมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีโรคเหล่านี้นะคะก็ควรจะต้องระวังในการทานแอลกอฮอล์นะคะ1นะคะตับอ่อนอักเสบข้อ2คือตับอักเสบข้อ3คือไขมันในเลือดสูงข้อ4คือความดันสูงนะคะข้อ5ก็คือมีเส้นเลือดผิดปกติหรือข้อ6คือมีเส้นประสาทผิดปกตินะคะจบแล้ว6ข้อนะคะใครนะคะที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะก็แนะนำนะคะถ้าลดได้ก็ลดขายแอลกอฮอล์หรือถ้าเลิกได้ก็ยิ่งดีนะคะใครที่สนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะหมอไม่แน่ใจว่าในเพจของเราเนี่ยมีคนที่เป็นคอแอลกอฮอล์เยอะแค่ไหนนะคะถ้ามีเยอะนะคะช่วยยกมือคอมเมนต์ไว้ให้หมอหน่อยนะคะกดไลค์และคอมเมนต์ไว้ให้หมอหน่อยหมอจะได้เอาเรื่องแอลกอฮอล์มาเล่าให้ฟังนะคะว่าในคนไข้ที่ทานนะคะแนะนำการทานอย่างไรให้ลดอันตรายได้มากที่สุดวงเล็บไว้ก่อนนะว่าไม่ได้สนับสนุนให้ทานนะคะแต่ว่าทานอย่างไรให้อันตรายน้อยที่สุดนะคะใครสนใจก็ช่วยคอมเมนต์ให้หมอหน่อยนะคะจะได้เอามาเล่าให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะ